ำถึงอีกแล้วมาร์กหน้าไดโซอันนี้คุณภาพเกินราคาไปมากถ้าเห็นวางอยู่ตรงไหนต้องรีบหยิบเลยค่ะวันถัดมาเราจะไปซื้อเพิ่มน้องบดเกลี้ยงแผงที่สาวเกาหลีให้คะแนนเกือบเต็มรีวิวเกือบ 4,000 คนเลิศยังไงเราพาไปดูกันค่ะจุดที่น่าสนใจของเขาก็คือใช้ Plant Based PDRM โมเลกุลเล็กจากสมเกาหลีเลยอ่อนโยนมากต่อผิวแพ้ง่ายแถมใช้ได้ทุกวันไม่ละแล้วยังไม่พอเขายังใส่ไฮยาคอลลาเจนอิลาสตินช่วยให้ผิวฉ่ำโกลว์อิ่มน้ำฟูเด้งแล้วจุดขายเขาก็เลยเนื้อชิ้นมาร์กตัวนี้แหละค่ะเป็นเจลลี่ดึงๆเลยนะเพราะมันแนบสนิทกับผิวกลืนติดทุกรูขุมขนแล้วน้ำเอเซนคือเยอะมากฟิลหลังใช้ก็คือฉ่ำผิวเปียกเหมือนอาบน้ำวันละ10 รอบผิวโกลสุขภาพดีเหมือนคนนอนวันละ10 ชั่วโมงถ้าเห็นต้องเหมาบอกเลยมาร์กหน้าแผ่นละ1,000 วอน20 บาทนิดๆแล้วจะรู้ว่ามาร์กดีไม่จำเป็นต้องแพงแล้วจะขยันมาร์กหน้าทุกวันแบบเงินในกระเป๋าไม่สะเทือนจ้า